อยู่6 ลูกนะครับเดี๋ยวจะโยนมาให้น้องโบรับและเอาลงตะกร้ามาดูว่าจะมองเห็นและรับได้หรือเปล่าครับเอาละครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับลูกที่1เรียบร้อยลงตะกร้าครับลูกที่2สูงขึ้นมาอย่างได้ลูกที่3เอาลงตะกร้านะครับโอ้โหมีไหวพริบครับเก็บได้ครับเอาลงตะกร้าลูกที่4ครับเรียบร้อยลูกที่5ครับยังได้ลูกสุดท้ายครับนี่เติมไปได้ครับน้องๆเลยที่ไหนครับดูซื้อมากินขนมแล้วอย่าลืมเอาทิ้งขยะเหมือนน้องโบนะครับเดี๋ยวต่อไปให้ดูอีก1 อย่างแล้วกันครับดูเรื่องสายตาครับน้องโบเหมือนเดิมครับคราวนี้นะครับเป็นห่วงนะครับผมจะให้น้องโบไม่รับด้วยฟันนะครับเดี๋ยวจะให้รับให้เข้าคอเลยมาดูว่าจะมองเห็นห่วงเล็กๆรับลงคอได้หรือเปล่าครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับห่วงที่1หมุนมาเรียบร้อยครับห่วงที่2เลือกห่วงไปแก้ไงครับต่อไปห่วงที่3ยังได้ครับห่วงที่4เรียบร้อยห่วงสุดท้ายเราจะแค่รับดูพฤติกรรมการกระโดดครับที่กระต่ายมีห่วงเล็กๆมีทั้ง1 ห่วงและ9 ห่วงครับเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่ติ๊กตัวใหญ่ขนาดนี้ครับจะสามารถกระโดดลอดห่วงเล็กๆนี้ได้หรือเปล่าครับเริ่มที่1 ห่วงก่อนแล้วกันให้น้องติ๊กครับประจำตำแหน่งก่อนนะครับเอาละครับพร้อมแล้วครับเอา1 2 3เริ่มเลยครับน้องติ๊กลอดห่วงจิ๊บกัน1 ห่วงน้องติ๊กก็จะเก็บที่ข้างลำตัวพุ่งไปด้านหน้านั่นเองนะครับคราวนี้ของจริงครับ9 ห่วงต้องพุ่งให้เร็วและแรงขึ้นนะครับแต่ถึงจะผ่าน9 ห่วงไปได้ครับถ้าไม่ผ่านก็พาพี่ดูตกน้ำไปเลยนะครับเอาละครับลุ้นให้ดีพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มแล้วครับน้องติ๊กลอด9 ห่วงยากครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับเดี๋ยวแก้มือบอกแล้วครับว่ายากครับ9 ห่วงน้องติ๊กต้องเล็งให้แม่นประสาทสัมผัสให้ดีครับเดี๋ยวตั้งตัวใหม่ครับคราวนี้จะผ่านหรือเปล่าครั้งที่2นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับเตรียมตัวให้ดีพร้อมแล้วครับ1 2 3เริ่มครับครั้งที่2สุดยอดมากครับน้องแมวน้ำจะกระโดดก็ต่อเพื่อไม่ให้หายนะครับดูประตูเดี๋ยวน้องโบจะน้องใจครับเห็นพี่กระโดดคนเดียวแต่คราวนี้ครับเห็นลูกบอลที่ว่างอยู่ด้านบนไหมครับเดี๋ยวจะให้น้องโบไปกระโดดแตะลูกบอลครับสีน้ำเงินนะครับถึงหรือเปล่าไม่รู้จะถามน้องโบก่อนดีกว่าครับถึงไม่ถึงครับน้องโบสีน้ำเงินถึงไหมครับไม่นานครับสงสัยไม่ถึงครับยังไงก็ไม่สงสัยสูงเกินไปครับงั้นให้พี่ติ๊กกระโดดด้วยครับเอาลูกบอลลงมาให้เขาหน่อยสักระดับ 2-3 เมตรจากผิวน้ำแล้วกันนะครับแหมคนเรากระโดดอยู่บนพื้นก็ไม่เกิน 2-3 เมตรหรอกครับเดี๋ยวให้น้องแมวน้ำกระโดดในน้ำครับมาดูว่าจะกระโดดได้หรือเปล่าน้องติ๊กสีแดงน้องโบสีน้ำเงินครับอย่ารีบเองเยอะนะเดี๋ยวน้องๆดูโฟกัสที่ลูกบอลให้ดีครับทั้ง2 ตัวจะแตะลูกบอลถึงหรือเปล่าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มนะครับเริ่มแรกถึงหรือไม่มองไม่ทันถ่ายรูปไม่ทันเดี๋ยวให้ซ้ำอีกสักรอบครับครั้งที่2พร้อมแล้ว1 2 3ไปแล้วครับครั้งที่2ถึงหรือเปล่าโอ้โหไปจะลงไปหมดครับนี่นะครับเป็นพฤติกรรมการกระโดดนะครับเมื่อเขาจัดกระโดดแบบนี้เมื่อหลบหลีกศัตรูของเขาครับในธรรมชาตินะครับศัตรูของเขาก็จะเป็นปลาฉลามนั่นเองนะครับหรือฝูงวาฬเพชฌฆาตนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปเก็บอุปกรณ์ครับมาโชว์ความแข็งแรงของทีมบ้างเดี๋ยวให้น้องโบโชว์ก่อนนะครับโดยให้วิธีได้ดูเป็นเช่นไรพร้อมแล้ว1 2 3น้องโบมีคนถ่ายรูปน้องโบเซลฟี่ยิ้มครับแต่นี่ชูลิ้นเลยครับแหมเซลฟี่ครับโอ้โหทั้งแข็งแรงยิ้มให้กับเขาด้วยนะครับเอาละครับแข็งแรงมากเดี๋ยวถามพี่ติ๊กบ้างครับพี่ติ๊กทำเหมือนน้องโบได้หรือเปล่าแข็งแรงแบบเขาไม่ได้ครับคุณใจจะหนักเกินไปได้ไม่ได้ขึ้นใหม่
ดูกันครับเมื่อกี้2คีบหน้าคราวนี้น้องโบบอกว่าครับจะโชว์คีบหลังให้ดูพร้อมแล้วเอาดนตรีมาโอ้โหสามารถเดินไปคนเราได้เลยเต้นเอวอ่อนสวยเลยนะครับโอ้นี่ครับยาวไปครับโอ้นี่ว่าสุดยอดแล้วนะครับมียากกว่านั้นครับเดี๋ยวจะโชว์เดินขี้เดียวให้ดูเป็นยังไงครับเดินเลยครับผมโอ้โหเดินกระเพกครับอายหรือเปล่าน้องโบเดินท่านี้ครับโอ้โหอายไม่เป็นไรครับตบมือให้น้องโบเลยครับตาหักเลยอะเป้ ของที่หน้าที่หลังของเขานะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าเคล็ดลับความแข็งแรงของเขาคืออะไรเขาออกกำลังกายกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาซ้อมก่อนแล้วกันครับให้เขาเล่นฮูลาฮูปครับคนเราใช้เอวเล่นนะครับ แต่น้องแมวน้ำไม่มีเอวครับเขาจะใช้ส่วนไหน